ถ้าคุณสังเกตตาคนจริงๆเพียงแค่สิ่งนี้ก็บ่งบอกพลังงานบางอย่างที่เขากำลังส่งมาให้คุณได้แล้วคุณจะต้องมีความสามารถในการสังเกตสิ่งเหล่านี้เพราะร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันเสมอครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับเอาละครับเรามาพูดถึง NLP ในส่วนของ People Awaken กันยังจำ2 พาร์ทที่แล้วได้ไหมครับทุกท่านได้เรียน NLP เพื่อที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์ในโหมดของ Self เก่งตนเก่งตัวเองเข้าใจตัวเองเท่าทันตัวเองทีนี้ครับเราจะมาเรียนในด้านของ People บ้างผมอยากให้คุณผู้ฟังครับจากที่เคยชี้นิ้วมาที่ตัวเองเราจะชี้นิ้วไปที่ผู้อื่นใช้คำว่าผายมือแล้วกันครับเราจะทำความเข้าใจคนครับทักษะคนคือทักษะสำคัญในการพัฒนาเพราะมันต้องอาศัยประสบการณ์การสังเกตการตกผลึกมากมายนับไม่ถ้วนและเราจะต้องใช้สิ่งนี้ไปกับทำงานเราก็ต้องทำงานกับคนคอน FLICT ที่เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับงานก็เกี่ยวกับคนถูกต้องไหมครับปัญหาความสัมพันธ์โดยเฉพาะความสัมพันธ์เชิงคู่รักก็จะเป็นอะไรที่ทั้งสุขและทุกข์มากๆในเวลาเดียวกันได้การที่เราเข้าใจสิ่งนี้ครับชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากๆจากที่ชีวิตอาจจะยากไปบ้างแต่ก็เราจะทำให้มันง่ายขึ้นครับคำถามคือหากเราจะเข้าใจเรื่องของคนในโมเดล NLP จะถ่ายทอดอะไรออกมาให้เราได้บ้างเรามาเริ่มที่เฟสแรกครับ sensory acuity don't guess or mind read the people without asking อย่าเดาอย่าอ่านใจคนโดยที่ไม่ได้ถามว่าจริงๆแล้วเขากำลังรู้สึกอะไร sensory acuity ครับก็คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยสายตาของเราคุณผู้ฟังดูใบหน้าผมตอนนี้ครับคุณจะเห็นว่าในบางคำพูดหน้าของผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งในบางประโยคหน้าของผมก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมครับบางคำผมยิ้มบางคำผมทำท่าเหมือนกำลังครุ่นคิดบางคำผมรู้สึกมีพลังและถ้าคุณสังเกตดีๆครับมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและมันมีความแตกต่างกันเยอะมากๆที่นี่ครับในศาสตร์ของ NLP เขาเริ่มกันที่ sensory acuity ครับหากคุณสังเกตสิ่งนี้เป็นคุณจะมีความสามารถในการเท่าทันคนขึ้นอีกผมให้100 เท่าครับสิ่งนี้จึงเป็นอะไรที่ทรงพลังมากเรามาดูกันครับ sensory acuity มีอะไรบ้างอย่างแรกครับสีผิวอย่างที่2 muscle กล้ามเนื้ออย่างที่3อัตราการหายใจอย่างที่4ตำแหน่งการหายใจอย่างที่5ขนาดริมฝีปากอย่างที่6รูม่านตาและอย่างที่7คือสายตาครับทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณสามารถสังเกตได้เวลาปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทีนี้ผมจะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเพราะเราจะมาดูกันถ้าเราจะสังเกตคนผ่าน sensory acuity ทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงต้องสังเกตผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสแค่ใบหน้าพอครับเพราะแค่ใบหน้าอย่างเดียวก็มีกล้ามเนื้อนับไม่ถ้วนแล้วการเปลี่ยนแปลงของสีผิวเคยกลัวมากๆแล้วหน้าซีดไหมครับอย่างที่2คุณเคยเขาเรียกว่าคิดอะไรเยอะๆแล้วนิ้วมันชอบเป็นแบบนี้ไหมครับคุณว่ามันมีความหมายไหมครับคนชอบนั่งกระดิกขาคนชอบทำแบบนี้หรือคนชอบเวลาคิดสิ่งเหล่านี้กำลังมีความหมายบางอย่างและเดี๋ยวผมจะบอกครับหากคุณเห็นรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นต้องทำอะไรต่ออย่างที่3คืออัตราการหายใจเวลาตื่นเต้นเราจะหายใจตื้นและเร็วเวลากลัวเราก็จะหายใจตื้นและเร็วแต่เวลาเราผ่อนคลายเราจะหายใจค่อนข้างช้าถูกต้องไหมครับสิ่งนี้ก็สามารถสังเกตได้ครับตำแหน่งการหายใจหายใจด้วยอกหายใจด้วยท้องก็กำลังบ่งบอกถึงการเท่าทันตัวเองของอีกฝ่ายอยู่นะครับคนที่หายใจด้วยท้องมักจะสามารถเท่าทันตัวเองได้มากกว่าบางคนหายใจด้วยปาก
บางคนหายใจด้วยจมูกบางคนอยู่ดีๆจากที่หายใจด้วยจมูกก็เปลี่ยนเป็นหายใจด้วยปากการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมีนัยสำคัญที่บอกเราได้ครับขนาดริมฝีปากล่างเวลาคิดผมจะเม้มปากและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็เป็นเหมือนกันมันก็มีความหมายบางอย่างเหมือนกันกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆนี้รูม่านตาอันนี้ผมชอบมากแต่คุณอาจจะต้องใช้การอยู่กับปัจจุบันและสังเกตเขานิดนึงเวลาที่เราตื่นเต้นหรือรู้สึกว่าเราไว้ใจใครรูม่านตาเราจะขยายเวลาที่เรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอารมณ์ดีมากๆมีความสุขมากๆรูม่านตาเราจะเบิกบานมากเลยในขณะที่ช่วงเวลาที่เรากลัวสุดๆรูม่านตาเราจะหดซึ่งถ้าคุณผู้ฟังเลี้ยงแมวก็น่าจะเห็นอะไรสิ่งนี้เกิดขึ้นกับน้องแมวของคุณได้ถูกต้องไหมครับรูม่านตาก็บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ทีนี้สายตาครับแน่นอนว่าสายตาจะเป็นอะไรที่บ่งบอกอารมณ์ของเราได้ชัดเจนค่อนข้างมากถึงมากที่สุดถ้าคุณสังเกตตาคนจริงๆเพียงแค่สิ่งนี้ก็บ่งบอกพลังงานบางอย่างที่เขากำลังส่งมาให้คุณได้แล้วทีนี้ครับโจทย์ที่ผมอยากจะให้คุณก็คือหากคุณอยากจะเท่าทันคนคุณจะต้องมีความสามารถในการสังเกตสิ่งเหล่านี้เพราะร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันเสมอครับย้ำอีกครั้งนะครับร่างกายและจิตใจจะเชื่อมโยงกันเสมอลองทำตามผมนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองกำหมัดแน่นๆกัดกรามครับแล้วก็จ้องมาที่หน้าผมแล้วก็ขมวดคิ้วครับและค้างไว้อย่างนั้น10 วิครับจ้องเขม่งมาเลยครับทีนี้ผ่อนคลายตัวเองได้เลยครับเมื่อกี้รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็เหมือนมีพลังงานที่มันคล้ายๆความโกรธหรือความหงุดหงิดเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับร่างกายกับจิตใจจะเชื่อมกันเสมอทีนี้เวลาเราปฏิสัมพันธ์กับคนแล้วเราเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปเดาครับไม่ต้องไปตัดสินเลยว่าเขารู้สึกอะไรถามครับเนี่ยที่อยู่ดีๆคุณก็หายใจอยู่ดีๆคุณก็ถอนหายใจมีความหมายว่าอะไรเหรอครับถามครับอยู่ดีๆคุณก็ทำท่าเหมือนกลัวผิวคุณซีดมันมีความหมายว่าอะไรเหรอครับเล่าให้ผมฟังหน่อยพอคุณถามคุณจะได้คำตอบครับแต่ถ้าคุณเดาคุณอาจจะได้คำตอบแบบผิดๆอันนี้คือหลักการที่1ครับของ People Awaken ตัวแรกสำหรับโมเดล NLP ทีนี้เรามาดูตัวที่2ในตัวแรกโจทย์ที่ผมอยากจะให้ก็คือฝึกสังเกตคนครับอย่างน้อย2 คนต่อวันฝึกดูหน่อยครับว่าในตอนที่เขากำลังคุยกับคุณอยู่บุคลิกเป็นอย่างไรสีหน้าเป็นอย่างไรสีผิวเป็นอย่างไรตอนคุยกับคุณเขาภาษาบุคลิกเขาเรียกว่า fidgeting ครับการผมขอเฉลยแล้วกันนะครับเวลาเราคิดมากเราจะรู้สึกเครียดแล้วการที่เราทำแบบนี้ครับมันเรียกว่าการ fidgeting มันทำให้ความเครียดมันลดน้อยลงนิดนึงแต่มันก็จะเป็นการส่งสัญญาณไปว่าอีกฝ่ายหรือตัวเขากำลังเครียดนั่นเองทีนี้เฟสที่2ครับคือ rapport connect before content rapport ครับถ้าคุณเรียน NLP คำนี้จะเป็นคำที่ผมอยากให้คุณรักษาไว้ดั่งชีวิตครับคำนี้สำคัญมาก rapport คือภาษาแห่งมิตรภาพด้วยการทำอะไรที่เหมือนกันผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพนะครับคุณกำลังไปที่สนามกีฬาแห่งหนึ่งหน้าสนามกีฬาแห่งนั้นทุกคนกำลังส่งเสียงเชียร์กึกก้องคุณรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของคนกลุ่มใหญ่คุณกำลังใส่เสื้อทีมกีฬาสีแดงคุณหันไปข้างๆเขาก็ใส่เสื้อสีแดงคุณมองไปไกลๆเขาก็ใส่เสื้อสีแดงในขณะที่คุณมองไปอีกฝั่งหนึ่งอ้าวฝั่งนู้นใส่เสื้อสีฟ้าคุณว่าพอคุณมองไปที่คนใส่เสื้อเหมือนกับคุณรู้สึกยังไงครับเขาเป็นพวกคุณในขณะที่พอคุณมองไปที่อีกฝั่งหนึ่งที่เขาใส่เสื้อสีฟ้าคุณรู้สึกว่านั่นคือคนที่ไม่ใช่พวกคุณทีนี้เรามาลองดูมุมมองตามหลักเหตุและผลคุณไปสนามกีฬาคุณมองไปข้างๆคุณอาจจะไม่ได้รู้จักใครเลยด้วยซ้ำแต่พวกเขาใส่เสื้อทีมเดียวกับคุณรู้สึกทำไมครับผูกพันรู้สึกว่าเราเป็นเหมือนกันเลยเราเป็นพวกเดียวกัน
แต่ในขณะฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะใส่เสื้อสีฟ้าสีส้มหรืออะไรก็ตามเขาไม่ได้ใส่เสื้อสีเดียวกับคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เห็นต่างจากคุณทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเขาแค่ใส่เสื้อสีฟ้าเองเพราะอะไรครับเพราะมันไม่แรปพอกันนั่นเองมนุษย์จะรู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งที่คล้ายๆกับตัวเขาเราจึงจะคบหาเพื่อนที่มีความคิดคล้ายๆกับเราระดับฐานะใกล้เคียงกับเราความสนใจก็คล้ายๆเราเพราะอะไรที่มันแรปพอกันมันก็จะดึงดูดกันคนรวยก็จะคุยกับคนกลุ่มเดียวกันคนที่ยังไม่รวยก็จะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเขาก็จะอยู่กับคนที่อยู่ในสถานะใกล้เคียงกับเขาที่นี้ครับการแต่งกายการนั่งท่าเดียวกันการโบกมือหรือเต้นท่าเดียวกันการร้องเพลงหรือสวดมนต์ด้วยกันการพูดคุยเนื้อหาที่ใกล้เคียงกันหรือชอบเหมือนกันหรือแม้แต่การมีเชื้อชาติเดียวกันทั้งหมดมีการแรปพอเกิดขึ้นทั้งสิ้น We need rapport ครับมนุษย์ทุกคนถูกดึงดูดด้วย rapport ถ้าคุณผู้ฟังเคยไปต่างประเทศผมว่าคุณน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ครับในประเทศนั้นไม่มีใครพูดภาษาคุณเลยแล้วอยู่ๆคุณกำลังเดินไปที่สถานีรถไฟแล้วคุณได้ยินกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพูดภาษาบ้านเกิดคุณเลยคุณรู้สึกทำไมครับรู้สึกผูกพันกับพวกเขารู้สึกดีใจจังเลยอะที่มีคนแบบเดียวกับเราอยู่ที่นี่ด้วยเพราะมันแรปพอครับเห็นไหมครับ We need rapport คำถามก็คือถ้าการแรปพอทำให้คนรู้สึกว่าเราเนี่ยน่าคบหาและเขาจะเชื่อใจเราได้มากขึ้นเราจะเอาหลักการแรปพอมาใช้อย่างไรได้บ้างจะมีอยู่3หลักการหลักๆครับหลักการที่1คือ mirror ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำเวิร์กช็อปกับผมตอนนี้เลยนะครับผมอยากให้คุณเรียนแบบท่าทางผมคุณจะทำยังไงก็ได้ครับมองมาที่กล้องแล้วเรียนแบบท่าทางของผมตอนนี้ผมยกมือขวาคุณยกตามผมได้เลยครับแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างตอนนี้ครับคือการมิเรอร์คือคุณกำลังค่อยๆเป็นกระจกสะท้อนการกระทำของอีกฝ่ายซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คุณกำลังเรียนแบบผมแบบวินาทีต่อวินาทีซึ่งมันจะไม่เนียนครับคุณจะต้องดีเลย์ก่อนอย่างน้อย10 วินาทีแล้วค่อยเรียนแบบเพราะมันจะโดนจับได้ถ้าคุณโดนจับได้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะโดนมองว่าคุณตั้งใจเกินไปอันนี้คือการมิเรอร์ครับแบบที่2คือการแมทชิ่งก็คือการแรปพอในรูปแบบที่คุณอาจจะไม่ได้ลอกเลียนแบบพฤติกรรมของเขาแบบ 100% แต่คุณอาจจะทำอะไรที่มันคล้ายๆกับเขาก็เท่านั้นเองซึ่งการแมทชิ่งครับจะทำให้คุณเรียนแบบแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่ายกตัวอย่างครับตอนนี้ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่สมมติคุณแมทชิ่งตอนนี้ผมยกมือซ้ายคุณอาจจะยกมือขวาหรือคุณอาจจะยกมือเล็กน้อยก็ได้ครับคุณไม่ต้องมิเรอร์ผมนี่ก็คือหนึ่งในการแรปพอแบบแมทชิ่งเห็นภาพไหมครับทีนี้การแมทชิ่งอีกแบบหนึ่งที่ผมชอบคือสมมติคุณผู้ฟังเป็นนักธุรกิจและผมต้องการดีลธุรกิจกับคุณใส่สูทมาผมก็ใส่สูทไปด้วยแล้วเผอิญครับอยู่ดีๆคุณถอดสูทแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตผมอาจจะใช้วิธีการถอดสูทแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตไปด้วยเหมือนคุณเลยนี่ก็อาจจะเป็นทั้งการ mirroring กับ matching ไปในตัวเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าผมแรปพอคุณทีนี้ตัวที่3ก็คือ cross over ครับ cross over จะเป็นการแรปพอที่มันดู advance มาอีกระดับหนึ่งยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมอยากให้ตอนนี้ใครกำลังแรปพอผมอยู่เบรกก่อนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว cross over กันผมอยากให้คุณผู้ฟังพยักหน้าตามจังหวะการกระพริบตาของผมครับทีนี้ขอให้คุณเปลี่ยนการพยักหน้าเป็นการเคาะนิ้วตามจังหวะการกระพริบตาของผมครับนี่แหละครับคือการ cross over คุณกำลังทำบางอย่างที่มันมีจังหวะคล้ายคลึงกับพฤติกรรมของผมอาจจะเป็นผมอาจกำลังนั่งเคาะโต๊ะคุณก็กระดิกเท้าตามผมอาจคุยกับคุณแล้วคุณก็พยักหน้าตามจังหวะการกระพริบตาของผมนี่คือการแรปพอแบบเขาเรียกว่าใกล้เคียง
นี่แหละครับคือการ cross over rapport กัน ทีนี้ครับผมอยากจะให้โจทย์คุณเป็นโจทย์สุดท้าย ฝึก rapport เวลาที่คุณปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นให้มากที่สุดอย่างน้อยครับ2 คนต่อวันแค่2 คนต่อวันทำให้มากที่สุดครับแล้วคุณจะเห็นว่ามันจะมีอิทธิพลบางอย่างที่คุณสะท้อนไปให้เขาและเขาก็จะเชื่อใจคุณมากขึ้นเพราะว่าเราเหมือนกันเลยและนี่ก็คือบทเรียนจาก NLP ที่ผมนำมาถ่ายทอดให้นะครับและเช่นเคยครับในพิโซดนี้ต้องขอบคุณทาง 4us นะครับที่สนับสนุนบทเรียน NLP นี้ทุกท่านอาจจะเห็นว่าผมถ่ายทอดบทเรียนผมพูดค่อนข้างคล่องเตรียมเนื้อหามาดีผมจะมีการบำรุงสมองตัวเองทุกวันครับและ 4us คือหนึ่งในเพื่อนร่วมทางไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นโลโก้หรือเปล่านะครับขอบคุณนะครับพี่โอมและแน่นอนครับบทเรียน NLP ทั้งหมดนี้คือทฤษฎีแบบ fundamental หากคุณอยากจะเข้าไปในคอมมูนิตี้อยากจะเรียนอยากจะลงมือทำจริงๆผมอาจจะส่งต่อให้กับคนที่เก่งกว่าผมในด้านนี้ก็คือทาง Life and Teacher นะครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียน NLP ใน practitioner เรียน7 วันนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับทางทีม Life and Teacher จะรอตอบคุณอยู่และในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ